ครับร่วมกันคุณครูครับ ฝังทะเลครับแล้วมัน โทษนะได้ เข้าไปได้ เข้ามาน้องน้องเข้ามาน้อง พี่มามาที่รีโมทมาที่เรือแล้วเยอะไหมเยอะลูกเหรอเอารีโมทไปเลยฮะรีโมทเอามือถือครับนี่เหรอมาใช่ที่มีคนคิดแบบนี้ ท่านครับ นี่คือนวัตกรรมของพี่นวัตกรรม1.0ก็มี2.0ก็มี ท่านครับเดี๋ยวเราร่วมกันนะครับที่จะต้องร่วมกันปล่อยปูนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับถอยเลยครับช่างครับถอยเลย ผลงานนี้นะครับก็คงจะได้มีความอุดมสมบูรณ์ ไม่ได้ แล้วก็มีมาในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ บอกว่าท่านเป็นพ่อปูนะเนี่ย ดีนะไม่หลากนะเอาไม่มากินไม่อยู่บ้างอยู่ไหมมีคนประมาณ2,000นะเมื่อวานแล้วก็มาต่อที่ชุมพรเนี่ยก็มีคนโอ้เป็นประมาณ5,000ได้เมื่อวานเนี่ยแล้วแต่ผมว่าคนใต้เป็นคนน่ารักเป็นคนที่มีความจริงใจและอดทนวันนี้ที่มาประชุมเนี่ยก็มีหลายเรื่องด้วยกันและเรื่องโครงสร้างพื้นฐานเรื่องถนนนะเรื่องรถไฟเรื่องท่าเรือเรื่องอากาศยานทั้งหมดมีโครงการอยู่แล้วประมาณ80%ของรัฐบาลจ้ะผู้ว่าที่ฝ่าบานรับไปนะโอเคไม่ได้รับจริงต้องรับมาดิแล้วถ้าจะไก่มองให้ผมไงจะทำยังไงต่อไปรัฐมนตรีมหาดไทยนะครับรูปหล่อเนี่ยเห็นไหมดูแลทั้งหมดนะขอให้เชื่อมั่นนะเชื่อมั่นก็เป็นทหารไม่เลยหรอกนี่ต่อไปรับในท่องเที่ยวเป็นจุดนี้แล้วไปวันที่5ถึงพร้อมวันในสุรศักดิ์และก็เรื่องท่องเที่ยวเชื่อมโยงไปด้วยวันนี้พื้นที่หลายพื้นที่ก็มีปัญหาเรื่องที่ดินเรื่องต่างก็ต้องมาแต่แก้ไขนะโดยว่าในเขตชุมพรและนองก็จะมีปัญหาอยู่นะมันเรื่องของประกาศก็ต้องว่าที่อะไรเดี๋ยวทางวิธีการแต่ทำต้องถูกเถอะไม่ใช่อยู่กับเดิมผิดเลยต่อไปแล้วทีสำนักนายกเขาอยู่กอบศักดิ์นาคูตระกูลนี่หนุ่มโสดนะหนุ่มโสดโครงการทั้งหมดเรื่องการให้มันสมบูรณ์นะให้มันต่อเนื่องเชื่อมโยงไม่เกี่ยวกับรัฐบาลเป็นอะไรประชาชนเป็นเพื่อนผมประชาชนเพราะฉะนั้นโอเคก็ขอบคุณในฐานะเพื่อนนะเพราะไม่สามารถจะมาทำโครงการอะไรกับผมได้นะเราต้องระวังเรื่องแบบนี้นะครับมีใครกันหัวจ้างนี่ท่านอะไรนะมีการบดีแต่ไม่ต้องขับเคลื่อนเราไปให้ชาวบ้านไม่ได้แล้วจะต้องมาชาวบ้านขออย่างเดียวเนี่ยเราจะต้องมีการสำรวจบิ๊กเดต้าทั้งหมดนะพื้นที่การเพาะปลูกต่างๆแล้วจะได้คำนวณที่ว่าเราควรจะปลูกในที่ไหนยังไงแล้วไอ้ที่จะต้องเปลี่ยนจะเปลี่ยนยังไงไม่งั้นทุกคนก็ไปไม่ได้หมดใช่ไหมข้ามอย่างเดียวมันก็ไปไม่ได้ถูกไหมจ๊ะต้องเปลี่ยนแปลงบ้างลูกเต้าทำงานที่ถูกใจว่าหน้าอยู่ไงฝากครูด้วยสร้างการเรียนรู้ด้วยนอกจากวิชาการอย่าสอนวิชาการเพื่อสอบอย่างเดียวต้องสอนให้เขาทำงานเป็นสอนให้คิดมีวิสัยทัศน์สอนให้เขาคิดเป็นกระบวนการนะเขียนหนังสือให้เก่งนะพูดให้ชัดถ้อยชัดคำนะรู้จักเขียนอะไรที่มันยาวได้พูดยาวได้ไม่งั้นมันเขียนสั้นๆคิดสั้นๆเหมือนโทรศัพท์หมดเลยปั๊บตอบแล้วได้อะไรกลับมาไม่ได้เลยคุณนะขอบคุณท่านผู้บริหารทุกคนทำเพื่อใครทำเพื่อเขานะไม่ทำอะไรให้ผมทำให้กับท่านผมขอท่านเรื่องความร่วมมือความเข้าใจนะท่านนั่นแหละขอบคุณในการต้อนรับนะขอบคุณนะลูกเนี่ยน้ำหมาข้าวนะไม่น้อยลงนะไม่สบายอายุ10 ขวบเท่ากันรู้อะไรพูดจำได้ไหมเนี่ยรู้พูดอะไรบ้างพวกเราได้ทำผมเลยท่านนายกรัฐมนตรีนะทุกท่านนะครับเองนะครับพวกเราเองนะครับมีทุกคนนะครับตบมือยาวๆครับตบมือยาวๆไม่เป็นไรผมตั้งใจนะผมตั้งใจนะครับอะไรมาก
เสียดาย